เคยสงสัยไหมว่าทำไมเพื่อนบางคนพูดอะไรก็เชื่อฟังง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากแต่บางคนนะหรือต่อให้เอาช้างมาฉุดเอาเหตุผลมาอ้างจนปากเปียกปากแฉะเขาก็ยังยืนกรานคำเดิมไม่เปลี่ยนใจความดื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยที่ปั้นแต่งขึ้นมาตอนโตหรอกนะแต่มันฝังรากลึกลงไปในดวงชะตาตั้งแต่วินาทีแรกที่เราลืมตาดูโลกโบราณท่านว่าไว้วันที่เราเกิดเนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญที่บอกว่าใครจะหัวแข็งหรือว่าง่ายใครจะดื้อเงียบแบบน้ำนิ่งไหลลึกหรือจะดื้อแพ่งแบบขวานผ่าซากวันนี้ยายจะมาจัดลำดับให้ฟังกันชัดๆว่าคนเกิดวันไหนจะครองแชมป์ความดื้อรั้นที่สุดในปฐพีพร้อมถอดรหัสกุศโลบายที่คนเฒ่าคนแก่ท่านแอบซ่อนไว้ในตำราพรหมชาติถ้าพร้อมแล้วมาฟังยายเล่าเรื่องราวของดวงชะตาทั้ง7วันกันเลยปฐมบทแห่งดวงชะตาและความลึกลับของนิสัยดื้อรั้นเรื่องความดื้อเนี่ยยายบอกเลยว่ามันมีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าจู่ๆใครจะมานั่งดื้อใส่เราเล่นๆหรอกนะในตำราโบราณที่ยายเคยอ่านสืบต่อกันมาความดื้อรั้นเขามองเป็นเรื่องของทิฏฐิมานะซึ่งแต่ละคนจะมีมากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเทวดาประจำวันเกิดที่ปกปักรักษาเราอยู่นั่นเองลูกหลานรู้ไหมว่าในสมัยก่อนน่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านไม่ได้มองว่าความดื้อเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปนะท่านมองว่ามันคือพลังงานจิตที่เข้มแข็งถ้าเราใช้ความดื้อไปในทางที่ถูกที่ควรมันจะกลายเป็นความมุ่งมั่นความอุตสาหะแต่ถ้าใช้ผิดที่ผิดทางมันก็จะกลายเป็นความรั้นจนเสียเรื่องเสียราว ยายจะพาย้อนกลับไปดูถึงพื้นฐานของคนทั้ง7วันก่อนว่าทำไมแต่ละคนถึงมีพื้นเพอารมณ์ที่ต่างกันขนาดนี้เริ่มแรกเลยนะลูกหลานการที่เราจะเข้าใจว่าคนไหนเกิดวันไหนแล้วดื้อระดับไหนเราต้องเข้าใจก่อนว่าธาตุประจำวันเกิดของแต่ละคนน่ะมันทำปฏิกิริยากันยังไงบางคนเกิดธาตุไฟพอบวกกับนิสัยส่วนตัวเข้าไปก็กลายเป็นไฟที่โหมกระหน่ำใครไปห้ามไปขวางก็มีแต่จะโดนลวกมือบางคนเป็นธาตุน้ำดูเหมือนจะเย็นนะดูเหมือนจะตามใจนะแต่พอน้ำมันจะไหลไปทางไหนต่อให้เอาเขื่อนมากั้นมันก็ซึมออกไปจนได้นี่แหละคือความดื้อในรูปแบบต่างๆในตอนที่ยายยังสาวยายเคยเห็นคนเฒ่าคนแก่ท่านพยากรณ์ไว้ว่าคนเราน่ะเกิดมาพร้อมกับคะแนนความดื้อที่ติดตัวมาแต่เกิดใครที่เกิดวันอาทิตย์วันอังคารหรือวันเสาร์เนี่ยยายบอกเลยว่าเตรียมใจไว้ได้เลยความหัวแข็งนี่มันระดับเพชรเรียกพี่แต่ละวันเขาก็จะมีเหตุผลของความดื้อที่ต่างกันออกไปนะลูกอย่างคนวันอาทิตย์น่ะเขาไม่ได้ดื้อเพราะอยากเอาชนะอย่างเดียวแต่เขาดื้อเพราะเขามีเกียรติและศักดิ์ศรีสูงยิ่งกว่ายอดเขาพระสุเมรุเสียอีกการที่เราจะมาจัดอันดับความดื้อกันในครั้งนี้ยายไม่ได้เอาแค่ความรู้สึกมาพูดนะแต่มันเป็นการกลั่นกรองจากประสบการณ์หลาย10 ปีที่ยายเห็นคนมานักต่อนักเห็นตั้งแต่รุ่นทวดจนมาถึงรุ่นลูกหลานอย่างพวกเจ้านี่แหละความดื้อเนี่ยมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตคู่การทำงานและการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมากเลยนะลูกหลานบางคนเก่งแสนเก่งแต่มาตกม้าตายเพราะความรั้นไม่ฟังใครยายถึงอยากจะมาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อให้พวกเราเอาไปปรับใช้จะได้รู้วิธีรับมือกับคนรอบข้างและที่สำคัญที่สุดคือรับมือกับใจตัวเองเอาล่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าวันไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่ยายอยากให้พวกเราลองสำรวจตัวเองดูก่อนลองนึกย้อนไปสิว่าครั้งล่าสุดที่มีคนเตือนแล้วเราไม่ฟังน่ะเพราะอะไรเพราะเรามั่นใจว่าเราถูกหรือเพราะเรารู้สึกเสียหน้าถ้าต้องยอมรับว่าผิดความลับของดวงชะตาที่ยายกำลังจะเล่าต่อจากนี้มันจะกระเทาะเปลือกของพวกเราออกมาให้เห็นถึงกันแท้เลยเชียวล่ะลูกหลานเอ๋ยความดื้อรั้นนี้มันเหมือนดาบสองคมนะถ้าเราดื้อที่จะทำความดีดื้อที่จะประสบความสำเร็จยายก็ขออนุโมทนาด้วยแต่ถ้าดื้อแบบหัวชนฝาไม่ดูทิศทางลมอันนี้แหละที่ยายเป็นห่วงและคนวันแรกที่ยายจะพูดถึงเนี่ยบอกเลยเป็นต้นตำรับของความใจเด็ดเดี่ยวร้อนแรงยิ่งกว่าแสงตะวันยามเที่ยงเสียอีกอยากรู้ไหมล่ะว่าคนวันไหนที่ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเองสูงลิบลิ่วจนเกือบจะเข้าขั้นดื้อยาตัวพ่อตัวแม่รหัสดาวอาทิตย์กับความโทรนงที่กลายเป็นกำแพงเหล็กเมื่อกี้นี้ยายเกริ่นถึงความร้อนแรงไปแล้วใช่ไหมลูกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่คนเกิดวันอาทิตย์
วันนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความดื้อที่น่าเกรงขามที่สุดวันหนึ่งในสัปดาห์ในทางโหราศาสตร์ไทยดาวอาทิตย์คือราชาแห่งมวลหมู่ดาวเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศชื่อเสียงและอำนาจบารมี ลองนึกภาพดูสิลูกพระอาทิตย์เคยยอมหยุดส่องแสงเพราะใครบอกไหมไม่เคยเลยใช่ไหมล่ะคนเกิดวันอาทิตย์นะลูกหลานเอ๋ยพื้นฐานดวงชะตาเขาเป็นคนมีไฟในตัวสูงมากเขามักจะคิดอะไรไวทำอะไรเร็วและที่สำคัญคือเชื่อมั่นในความคิดตัวเองแบบสุดโต่งยายสังเกตมานานแล้วคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเขาปักใจเชื่ออะไรแล้วนะต่อให้เอาช้างมาฉุดเอาเรือรบมาลากเขาก็ไม่ไปหรอกเขาจะยืนหยัดอยู่ในจุดที่เขาคิดว่ามันถูกต้องและสมศักดิ์ศรีที่สุดความดื้อของคนวันอาทิตย์น่ะมันมีเอกลักษณ์นะลูกเขาไม่ได้ดื้อแบบเงียบๆหรือดื้อแบบประชดประชันเหมือนคนวันอื่นแต่เขาจะดื้อโดยเหตุผลที่เขาจัดระเบียบมาอย่างดีในหัวเวลาเราไปตู้แย้งเขาเนี่ยเขาจะงัดเอาตรรกะ108มาอธิบายจนเราเหนื่อยไปเองยายถึงบอกไงว่าถ้าจะเถียงกับคนวันอาทิตย์น่ะเตรียมยาดมไว้ข้างกายได้เลยเพราะเขาจะพ่นไฟใส่เราด้วยถ้อยคำที่ฟังดูฉลาดแต่แฝงไปด้วยความแข็งกร้าวแต่รู้ไหมลูกหลานภายใต้ความดื้อรั้นราวกับกำแพงเหล็กนั้นน่ะจริงๆแล้วคนวันอาทิตย์เขามีความเปราะบางซ่อนอยู่ลึกๆนะความดื้อของเขาคือเกราะป้องกันตัวเขาไม่ชอบให้ใครมาดูถูกไม่ชอบให้ใครมาข่มเหงหรือสั่งการแบบไม่มีเหตุผลถ้าลูกหลานไปสั่งคนวันอาทิตย์ว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้โดยไม่อธิบายว่าทำไมรับรองได้เลยว่าเขาจะทำตรงกันข้ามทันทีเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขามีสิทธิ์ในตัวเองในสมัยโบราณท่านว่าคนวันอาทิตย์เหมือนราชสีห์ราชสีห์นะดุนะรั้นนะแต่ถ้าเรารู้วิธีเข้าหาด้วยความเคารพให้เกียรติและใช้เหตุผลเข้าสู้ราชสีห์ตัวนี้ก็อาจจะรับฟังเราได้บ้างแต่ก็นั่นแหละลูกเอ๋ยมันแค่บ้างเท่านั้นเพราะในใจลึกๆเขาก็ยังบัลลังก์ของเขาอยู่เสมอความดื้อของคนวันอาทิตย์ยังส่งผลไปถึงเรื่องความรักด้วยนะใครที่มีแฟนเกิดวันอาทิตย์จะรู้เลยว่าเพราะคุณแม่คุณเอ๋ยบทจะงอนนะงอนนานบทจะรั้นนะไม่ยอมง้อก่อนเด็ดขาดเพราะเขารู้สึกว่าการง้อคือการเสียฟอร์มนี่แหละคือกับดักความดื้อที่คนวันอาทิตย์มักจะขุดหลุมฝังตัวเองบ่อยๆยายเห็นมาเยอะแล้วที่ต้องเลิกรากันไปไม่ใช่เพราะไม่รักนะแต่เพราะต่างคนต่างไม่ยอมลดทิฐิลงโดยเฉพาะคนวันอาทิตย์ที่มักจะยืนถือธงคำว่าฉันถูกไว้จนหยดสุดท้ายลูกหลานเอ๋ยคนวันอาทิตย์ที่ยายเล่ามาเนี่ยดูเหมือนจะดื้อที่สุดใช่ไหมแต่ยายจะบอกความลับให้อย่างหนึ่งความดื้อของคนวันอาทิตย์น่ะมันยังเห็นได้ชัดมันยังพอมีทางหนีที่ไล่แต่มีคนเกิดอีกวันหนึ่งที่ความดื้อของเขาน่ะนิ่งสงบยิ่งกว่าน้ำในบ่อแต่มีพลังทำลายล้างสูงกว่าไฟเสียอีกเขาไม่เถียงนะเขาไม่โวยวายด้วยแต่เขาจะนิ่งใสจนเราแทบจะกระอักเลือดตายไปข้างหนึ่งอยากรู้ไหมว่าความดื้อเงียบของแท้ที่ทำเอาคนรอบข้างประสาทเสียเนี่ยคือคนเกิดวันไหนมนตราแห่งพระจันทร์กับความดื้อเงียบที่เยือกเย็นดังน้ำลึกพุทโธพุทธังลูกหลานเอ๋ยเคยได้ยินคำว่าน้ำนิ่งไหลลึกไหมนั่นแหละคือคำจำกัดความของคนเกิดวันจันทร์เลยล่ะในตำราพรหมชาติท่านว่าไว้คนวันจันทร์มีดาวจันทร์เป็นผู้อุปถัมภ์กิริยามารยาทมักจะดูอ่อนหวานพูดจาไพเราะฟังแล้วเคลิ้มตามได้ง่ายๆผิวพรรณมักจะผ่องใสดูเป็นคนว่าง่ายสอนอะไรก็น่าจะฟังใช่ไหมล่ะแต่ยายบอกเลยว่าอย่าให้รูปกายภายนอกหลอกตาเราได้เชียวความดื้อของคนวันจันทร์เนี่ยยายจัดให้อยู่ในประเภทดื้อเงียบหรือที่โบราณเขาเรียกว่าดื้อรั้นในทีเวลาเราบอกอะไรเขาหรือเตือนอะไรเขาเนี่ยเขาจะไม่เถียงเราสักคำนะลูกหลานเขาจะพยักหน้ายิ้มรับจะยายจะแม่อย่างดิบดีจนเราตายใจคิดว่าเขานำคำสั่งสอนเราไปปฏิบัติแล้วแต่พอเราเผลอหรือคล้อยหลังไปเท่านั้นแหละพอเจ้าพระคุณแม่เจ้าพระคุณเขาก็จะกลับไปทำในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแบบไม่เปลี่ยนใจเลยสักนิดเดียวคนวันจันทร์ดื้อด้วยอารมณ์ลูกหลานเอ๋ยเพราะเขาเป็นธาตุน้ำใจเขาจะไหลไปตามความรู้สึกมากกว่าเหตุผล
ถ้าเขารู้สึกรักรู้สึกอยากทำต่อให้เราเอาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์หรือกฎแห่งกรรมมาชี้แจงจนปากเปียกปากแฉะเขาก็จะใช้น้ำใสใจจริงของเขานี่แหละซึมลึกไปตามทางที่เขาเลือกความดื้อแบบนี้มันน่ากลัวตรงที่เราไม่มีทางสู้เพราะเขาไม่เปิดโอกาสให้เราเถียงเขาใช้วิธีการเงียบใส่หรือที่เด็กสมัยนี้เขาเรียกกันว่าการเฉยชาใส่จนเราอึดอัดไปเองนั่นแหละกุศโลบายโบราณท่านสอนไว้ว่าการจะดีลกับคนวันจันทร์ที่หัวแข็งแบบเงียบๆนี้ห้ามใช้ไม้แข็งเด็ดขาดเพราะน้ำยิ่งเอาหินไปขว้างใส่มันก็ยิ่งกระจายกระเซ็นแต่ถ้าเราใช้ความละมุนละไมใช้ความเห็นอกเห็นใจเข้าไปแทรกซึมใจเขาถึงจะยอมอ่อนให้ยายเห็นมาเยอะแล้วลูกหลานเอ๋ยประเภทแม่สั่งให้เลิกกับแฟนที่ไม่เอาฐานลูกที่เกิดวันจันทร์เขาก็จะรับคำอย่างดีนะแต่ลับหลังเขาก็ยังไปแอบเจอกันแอบดูลายกันดื้อๆแบบนั้นแหละนี่แหละคือความดื้อที่แฝงไปด้วยความรักและความอ่อนโยนที่แก้ไขยากที่สุดในเชิงจิตวิทยานะลูกหลานความดื้อเงียบแบบนี้มันคือกลไกการป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งเขาไม่อยากมีปัญหาขัดแย้งไม่อยากทะเลาะให้เสียบรรยากาศเขาก็เลยเลือกที่จะตกลงในหน้าแต่อิสระในหลังซึ่งถ้ามองในมุมการใช้ชีวิตมันทำให้เขาเป็นคนที่ดูเหมือนจะเข้ากับคนง่ายแต่จริงๆแล้วเขามีพื้นที่ส่วนตัวที่ใครก็ล้ำเส้นเข้าไปไม่ได้ถ้าเขาไม่ยอมเสียอย่างใครก็ง้างปากเขาไม่ได้ใครก็เปลี่ยนใจเขาไม่ได้แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้คนวันจันทร์ดื้อที่สุดคือเรื่องของความเชื่อถ้าเขาปักใจเชื่อเรื่องอะไรไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องดวงหรือแม้แต่เรื่องความฝันของเขาจะยึดเหนี่ยวสิ่งนั้นไว้เป็นที่พึ่งทางใจอย่างแน่นหนาใครไปลบหลู่หรือไปบอกว่ามันไม่ใช่เขาจะโกรธในใจแบบลึกสุดใจเลยทีเดียวความรั้นของเขามันคือความรั้นที่จะรักษาตัวตนของตัวเองเอาไว้ไม่ให้ใครมาทำลายได้แต่ลูกหลานเอ๋ยความดื้อเงียบแบบน้ำซึมเบาะชายนี้น่ะมันก็ยังพอมีช่องว่างให้เราได้หายใจบ้างนะแต่ถ้าเราขยับจากวันจันทร์ไปสู่อีกวันหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องเทพเจ้าแห่งสงครามยายบอกเลยว่าเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยเพราะคนวันถัดไปที่ยายจะเล่าให้ฟังเนี่ยเขาไม่ได้ดื้อเงียบเหมือนวันจันทร์และไม่ได้ดื้อมีเหตุผลเหมือนวันอาทิตย์แต่นี่คือความดื้อแบบชนเป็นชนไม่มีความว่าถอยอยู่ในพจนานุกรมของเขาเลยสักนิดนักรบดาวอังคารกับหัวใจเหล็กกล้าที่ไร้จุดอ่อนขยับอารมณ์จากความนิ่งสงบของวันจันทร์มาเจอกับความดุดันมุทะลุของคนเกิดวันอังคารกันบ้างนะลูกหลานวันนี้แหละคือที่สุดของความแข็งกร้าวในบรรดาทั้ง7วันยายมักจะเรียกคนวันอังคารว่าเป็นเหล็กกล้าแห่งดวงดาวเพราะดาวอังคารคือดาวแห่งการต่อสู้ดาวแห่งทหารและนักรบลองนึกดูสิลูกหลานเอ๋ยนักรบเวลาออกศึกน่ะถ้าเขาสั่งให้บุกเขาก็ต้องบุกไปข้างหน้าอย่างเดียวจะมานั่งลังเลหรือฟังคำทัดทานมันไม่ใช่ลางดีเสียเลยคนเกิดวันอังคารเนี่ยความดื้อของเขาจะมาในรูปแบบของความดื้อด้านและความขวานผ่าซากเขาเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาจนบางทีเหมือนไม่ได้กรองแต่นั่นไม่ใช่เพราะเขาใจร้ายนะลูกแต่เป็นเพราะเขาเป็นคนซื่อตรงต่อความรู้สึกตัวเองอย่างรุนแรงถ้าเขาบอกว่าไม่ก็คือไม่ต้องมาตื้อไม่ต้องมาขอร้องเพราะยิ่งตื้อเขาก็ยิ่งจะแข็งใส่เหมือนเหล็กที่โดนค้อนทุบยิ่งทุบยิ่งแข็งนั่นแหละคือคนวันอังคารในตำราโบราณท่านเปรียบคนวันอังคารเหมือนราชสีห์ที่บาดเจ็บคือมีความทะนงตัวสูงและพร้อมจะโต้กลับตลอดเวลาความดื้อของเขาเกิดจากความเชื่อมั่นในกำลังและสติปัญญาของตนเองเขาชอบที่จะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ด้วยตัวเองดังนั้นถ้าใครไปเสนอหน้าช่วยในตอนที่เขาไม่ได้ขอหรือไปสั่งให้เขาเปลี่ยนทางเดินเขาจะรู้สึกเหมือนโดนดูถูกความสามารถทันทีแล้วเขาก็จะดื้อแพ่งทำทางเดินนั่นแหละเพื่อให้เห็นว่าฉันทำได้ยายเคยเห็นคนวันอังคารคนหนึ่งนะลูกหลานใครเตือนเรื่องการลงทุนก็ไม่ฟังบอกว่ามันเสี่ยงนะมันจะเจ๊งนะเขาก็ไม่ฟังยิ่งเตือนเขายิ่งทุ่มเพราะเขาอยากจะเอาชนะคำสบประมาทความดื้อของคนวันอังคารจึงมักจะมาคู่กับความเสี่ยงเสมอกุศโลบายที่คนโบราณใช้สอนคนวันอังคารคือการให้เขาลองเจ็บเองเพราะคนวันอังคารไม่เชื่อคำพูดคนอื่นหรอกลูกเขาเชื่อแต่ประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นเจ็บแล้วถึงจะจำแต่ส่วนใหญ่นะเจ็บแล้วก็ยังไม่ยอมรับว่าเจ็บนะเพราะศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่แต่ความดื้อแบบนี้มันก็มีข้อดีนะลูกหลานในยามที่เกิดวิกฤตหรือในยามที่ทุกคนท้อถอยคนวันอังคารนี่แหละจะเป็นคนเดียวที่ยังดื้อดึงสู้ต่อความรั้นของเขากลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่มหาศาลเขาเป็นคนประเภทตายเป็นตายแต่ไม่ยอมแพ้ซึ่งถ้าเขาดื้อไปในทางที่ถูกเช่นดื้อที่จะกตัญญูดื้อที่จะทำงานให้สำเร็จ
เขาก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ไวและยิ่งใหญ่กว่าใครเพื่อนสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนวันอังคารไม่ใช่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้านะลูกแต่คือทิฐิของตัวเองบางครั้งเขารู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิดหรือสิ่งที่เขาเถียงอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ด้วยความเป็นคนวันอังคารการจะให้เอ่ยปากคำว่าขอโทษหรือฉันผิดไปแล้วมันเหมือนกับการยอมตายเสียดีกว่าเขาจึงดื้อที่จะเดินหน้าต่อไปในทางที่ผิดเพียงเพื่อรักษาหน้าของตัวเองไว้นี่แหละคือกรรมของคนวันอังคารที่ต้องระวังให้จงหนักลูกหลานฟังมาถึงตรงนี้คงเริ่มเหนื่อยแทนคนรอบข้างคนวันอังคารแล้วใช่ไหมล่ะแต่เชื่อไหมว่าโลกเรานี้มันสมดุลเสมอมีคนดื้อแบบใช้กำลังแบบใช้ความแข็งกร้าวไปแล้วมันยังมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ดื้อแบบใช้ลิ้นดื้อแบบมีเหตุผลมีหลักการจนเราตามไม่ทันความดื้อของเขาไม่ได้มาจากการรบแต่มาจากการเจรจาที่ไม่ยอมจบสิ้นอยากรู้ไหมล่ะว่าคนเกิดวันไหนที่เป็นเจ้าหนูจำไม่และดื้อแบบเจ้าระเบียบที่สุดพรุ่งนี้ยายจะเล่าเรื่องของคนวันพุธให้ฟังเตรียมหูไว้ฟังเรื่องยาวๆได้เลยลูกเอ๋ยวาจาดั่งวารีกับความดื้อที่มีเหตุผล108ของคนวันพุธเราจะพูดถึงคนวันพุธเจ้าดาวพุธเนี่ยในตำราโหราศาสตร์ท่านเป็นดาวแห่งการสื่อสารการเจรจาและสติปัญญาคนวันพุธจึงมักจะเป็นคนหัวไวปรับตัวเก่งเหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่ใส่แต่ลูกหลานเอ๋ยอย่าให้ความลื่นไหลนี้หลอกเราได้นะเพราะความดื้อของคนวันพุธเนี่ยมันคือความดื้อแบบคนรู้มากหรือที่โบราณเขาเรียกว่าฉลาดแกมโกงในเรื่องของอารมณ์นั่นแหละลูกหลานเคยเห็นไหมคนที่พอเราจะเตือนเรื่องอะไรสักอย่างเขาก็จะมีเหตุผลมารองรับการกระทำของเขาทันทีแบบที่เรายังอ้าปากไม่สุดคำด้วยซ้ำคนวันพุธจะบอกว่าที่ฉันทำแบบนี้เพราะว่า1 2 3 4เขาจะยกแม่น้ำทั้ง5มาอธิบายจนเราที่ตั้งใจจะไปสอนเขากลายเป็นฝ่ายที่ต้องนั่งฟังเขาเทศนาแทนความดื้อของเขาไม่ใช่การบอกว่าไม่ทำแต่มันคือการทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำน่ะถูกต้องที่สุดแล้วยายมักจะเรียกคนพวกนี้ว่าดื้อแบบนักปราชญ์ในสมัยก่อนยายเคยเห็นคนวันพุธในหมู่บ้านคนหนึ่งนะลูกหลานเขาเป็นคนเก่งมากงานการเก่งหมดแต่พอใครจะไปแนะนำวิธีใหม่ๆให้เขาจะพรั่งพลูความรู้เก่าที่เขามีออกมาข่มทันทีเขาจะอธิบายว่าตำราไหนว่าไว้อย่างไรประสบการณ์10 ปีของเขาบอกอะไรจนคนแนะนำต้องเดินคอตกกลับไปทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าวิธีใหม่มันดีกว่านี่แหละลูกหลานความดื้อของคนวันพุธมันร้ายกาจตรงที่เขามักจะเชื่อในความคิดตัวเองว่าฉลาดที่สุดจนบางครั้งมองข้ามความหวังดีที่เรียบง่ายไปกุศโลบายที่คนเฒ่าคนแก่ใช้จัดการกับความดื้อของคนวันพุธคือการย้อนสอนลูกหลานเอ๋ยอย่าไปเถียงเขาด้วยอารมณ์เพราะเขาจะใช้เหตุผลที่บิดเบี้ยวไปตามอารมณ์เขาชนะเราได้เสมอแต่ให้ใช้คำถามที่ทำให้เขาต้องหาเหตุผลใหม่ๆมาตอบจนเขาติดกับดักความคิดตัวเองคนวันพุธมักจะแพ้ทางคนที่นิ่งกว่าและคนที่แสดงให้เห็นว่าข้อมูลของเขาน่ะมันล้าสมัยแล้วแต่ต้องพูดด้วยความระมัดระวังนะเพราะคนวันพุธเสียหน้าไม่ได้พอๆกับคนวันอาทิตย์เลยทีเดียวสิ่งที่ลูกหลานต้องระวังเวลาอยู่กับคนวันพุธที่กำลังดื้อคือการหลงประเด็นเขาจะพาเราออกทะเลเก่งมากพูดเรื่องหนึ่งอยู่ดีๆเขาจะขุดเรื่องเมื่อ3 ปีที่แล้วมาอ้างอิงเพื่อให้ตัวเองดูมีความชอบธรรมในการกระทำปัจจุบันความดื้อแบบนี้มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจเพราะรู้สึกว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์เขาก็มีคำตอบเตรียมไว้ในกระเป๋าเสื้ออยู่แล้วแต่ในความดื้อแบบใช้ลิ้นนี้มันแฝงไปด้วยความเปราะบางของจิตใจนะลูกหลานคนวันพุธกลัวการถูกมองว่าโง่กลัวการถูกมองว่าไม่รู้ดังนั้นการที่เขาดื้อและเถียงคำไม่ตกฟากมันคือการพยายามรักษาภาพลักษณ์คนมีความรู้ของเขาไว้เท่านั้นเองถ้าลูกหลานเข้าใจจุดนี้แทนที่จะโกรธเราจะเริ่มสงสารและเอ็นดูในความพยายามของเขายายอยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูนะว่าความดื้อของคนวันพุธเนี่ยมันมีเสน่ห์บนหน้ารำคาญยังไงแต่มันก็ยังถือเป็นความดื้อที่ยังมีความเคลื่อนไหวมีการโต้ตอบแต่เชื่อยายไหมว่ามีความดื้ออีกประเภทหนึ่งที่หนักแน่นและน่าเกรงขามกว่านี้เป็นความดื้อที่มาพร้อมกับคัมภีร์และความถูกต้องที่เขาเชื่อว่าเป็นที่สุดของจักรวาลเป็นความดื้อของผู้รู้ที่ใครหน้าไหนก็สั่นคลอนไม่ได้อยากรู้ไหมว่าคนวันไหนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครูผู้หัวแข็งที่สุดในบรรดาทั้ง7 วันคัมภีร์ดาวพฤหัสกับกำแพงความถูกต้องของผู้อาวุโสถ้าคนวันพุธดื้อด้วยเหตุผลที่ไหลลื่นแล้วก็ยายบอกเลยว่ามาเจอคนวันพฤหัสนี่หนังคนละม้วนเลยลูกหลานเอ๋ยเพ
ราะดาวพฤหัสคือดาวแห่งปัญญาดาวแห่งธรรมะและเป็นดาวครู คนวันพฤหัสจึงมักจะมีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่มีหลักการและมีศีลธรรมสูงแต่ความดีงามเหล่านี้นี่แหละที่กลายเป็นอาวุธลับของความดื้อที่งัดยากที่สุดใน3โลกความดื้อของคนวันพฤหัสยายให้คำนิยามว่าเป็นดื้อแบบมีหลักการหรือดื้อแบบครูสอนสั่งเขาไม่ได้ดื้อเพราะอยากเอาชนะด้วยอารมณ์นะแต่เขาดื้อเพราะเขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำมันคือความถูกต้องตามระเบียบแบบแผนตามศีลธรรมหรือตามตำราที่เขาศึกษามาเวลาลูกหลานจะไปโต้แย้งคนวันพฤหัสเนี่ยเขาจะไม่ได้แค่บอกว่าเขาถูกนะแต่เขาจะเทศนาลูกหลานกลับมาเป็นชุดว่าโบราณท่านว่าไว้อย่างนี้หรือหลักการที่แท้จริงมันต้องเป็นอย่างนั้นจนเรารู้สึกผิดไปเองว่าเราน่ะเป็นคนผิดศีลธรรมหรือเป็นคนไม่มีความรู้ลูกหลานเอ๋ยความดื้อของคนวันพฤหัสเนี่ยมันเหมือนภูเขาหินที่มั่นคงใครจะเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงอย่างว่ายากแต่งัดความคิดคนวันพฤหัสเนี่ยยากกว่าหลายเท่าเพราะเขามีเกราะป้องกันความผิดที่หนามากเขาจะรู้สึกเสมอว่าเขาคือคนถือคัมภีร์ความถูกต้องเอาไว้ในมือดังนั้นใครที่เห็นต่างจากเขาคือคนที่ยังไม่ตระหนักรู้หรือคนที่ยังอ่อนประสบการณ์ยายเคยเห็นคนวันพฤหัสที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะลูกหลานเขาจะวางระเบียบทุกอย่างในบ้านตามความเชื่อของเขาใครจะมาเปลี่ยนเขาก็จะบอกว่ายายทำมาตั้งนานไม่เห็นเป็นไรหรือนี่คือทางที่ถูกที่สุดแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือความดื้อของคนวันพฤหัสมักจะแฝงไว้ในคราบของความเมตตาเขาจะพูดกับลูกหลานด้วยเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่นว่าเชื่อลุงเถอะลุงอาบน้ำร้อนมาก่อนคำนี้แหละลูกหลานเอ๋ยคือยอดรวมของความดื้อรั้นที่ปฏิเสธได้ยากที่สุดเพราะมันอ้างอิงประสบการณ์และกาลเวลาที่เหนือกว่าเราความดื้อแบบนี้มันทำให้คนรุ่นใหม่หรือคนรอบข้างรู้สึกอึดอัดเพราะไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับประสบการณ์ของเขาในเชิงจิตวิทยาคนวันพฤหัสมีความเป็นอัตตาสูงในแง่ของความรู้ความสามารถเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาสั่งสมมาดังนั้นการยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาตลอดชีวิตมันผิดหรือการยอมรับความคิดของเด็กกว่ามันเหมือนกับการทำลายรากฐานชีวิตของเขาลงไปความดื้อของเขาจึงเป็นเพื่อปกป้องความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขายังเป็นคนที่น่านับถือและยังเป็นผู้ที่เดินอยู่ในทางที่ถูกเสมอกุศโลบายโบราณที่ยายใช้รับมือกับคนวันนี้คือการยกยอและขอความรู้ลูกหลานเอ๋ยอย่าไปทุบกำแพงเขาแต่ให้เราทำตัวเป็นลูกศิษย์ที่เข้าไปขอคำปรึกษาแล้วค่อยๆหว่านล้อมให้เขาเห็นมุมมองใหม่ๆโดยให้เขาเป็นคนสรุปความคิดด้วยตัวเองว่าอ๋อมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะเมื่อไหร่ที่เขาคิดได้เองเขาจะภูมิใจและยอมเปลี่ยนแต่ถ้าเราไปสั่งให้เขาเปลี่ยนเขาจะปิดประตูใจทันทีความดื้อของคนวันพฤหัสดูเหมือนจะเป็นจุดสูงสุดของความมั่นคงแล้วใช่ไหมลูกหลานแต่มันยังมีความดื้ออีกแบบหนึ่งที่ดูเหมือนจะไร้สาระดูเหมือนจะตามอารมณ์แต่กลับมีพลังดึงดูดและทำลายล้างอย่างประหลาดเป็นความดื้อของคนที่รักความรื่นรมย์จนใครก็ขวางไม่ได้ความดื้อที่แฝงไปด้วยสุนทรียภาพและความเอาแต่ใจแบบเด็กๆของคนเกิดอีกวันหนึ่งอยากรู้ไหมล่ะว่าเสน่ห์ของความดื้อที่ปนไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้นั้นเป็นของใครเตรียมตัวรับฟังเรื่องราวของความละเมียดละไมที่แฝงไปด้วยความรั้นของคนวันศุกร์ได้เลยลูกเอ๋ยมนต์เสน่ห์ดาวศุกร์กับความรั้นที่ห่อหุ้มด้วยแพรพันธุ์ยายจะเล่าเรื่องของคนวันศุกร์ให้ฟังดาวศุกร์น่ะในตำราท่านเป็นดาวแห่งศิลปะความบันเทิงและกามารมณ์คนวันนี้มักจะมีเสน่ห์เหลือล้นพูดจาไพเราะหูรักสวยรักงามและชอบความรื่นรมเป็นชีวิตจิตใจดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนดื้อได้เลยใช่ไหมล่ะแต่ลูกหลานอย่าได้ประมาทเชียวความดื้อของคนวันศุกร์นี่แหละที่ยายมองว่ารับมือยากแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเลยทีเดียวความดื้อของคนวันศุกร์ยายเรียกมันว่าดื้อตามใจปากดื้อตามใจตัวเขาจะไม่เถียงเราด้วยเหตุผลที่รุนแรงเหมือนคนวันอาทิตย์และไม่ยกตำรามาข่มเหมือนคนวันพฤหัสบดีแต่เขาจะดื้อด้วยการทำเฉยหรือเบี่ยงเบนประเด็นไปหาเรื่องที่เขารู้สึกรื่นรมกว่าสมมุติว่าลูกหลานไปเตือนคนวันศุกร์ว่ากินขนมหวานน้อยๆหน่อยนะ
เดี๋ยวเบาหวานจะถามหาเขาจะยิ้มหวานให้เรา1 ทีแล้วบอกว่าชีวิตมันต้องมีความสุขสิลูกหลานเอ๋ยของอร่อยคือรางวัลของชีวิตแล้วเขาก็จะกินต่อไปแบบหน้าตาเฉยนี่แหละคือความดื้อที่หุ้มด้วยน้ำตาลในเชิงจิตวิทยานะลูกหลานคนวันศุกร์เขาให้ความสำคัญกับความรู้สึกปัจจุบันสูงมากถ้าอะไรที่ทำแล้วเขารู้สึกดีรู้สึกสวยงามรู้สึกสบายเขาจะยึดติดกับสิ่งนั้นอย่างเหนียวแน่นใครจะมาบอกให้เขาเปลี่ยนไปทำอะไรที่มันลำบากหรืออะไรที่มันดูไม่รื่นรมเขาจะปฏิเสธทันทีแบบนุ่มนวลแต่หนักแน่นความรั้นของเขาคือการรักษาสุนทรียภาพในชีวิตเอาไว้เขาไม่ชอบความขัดแย้งดังนั้นเขาจะไม่ทะเลาะกับเราตรงๆแต่เขาจะใช้วิธีการนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วทำตามใจตัวเองอยู่ดียายเคยเห็นคนวันศุกร์คนหนึ่งนะลูกหลานเขาชอบแต่งตัวตามแฟชั่นมากใครจะบอกว่าอายุเยอะแล้วให้แต่งตัวเรียบๆหน่อยเขาก็จะฟังนะพยักหน้ายิ้มแต่พอวันรุ่งขึ้นเขาก็จัดเต็มมาเหมือนเดิมพร้อมเหตุผลว่าการแต่งตัวดีทำให้จิตใจแจ่มใสนี่คือความดื้อที่ไม่สนโลกในแง่ของกฎเกณฑ์แต่สนโลกในแง่ของความสุขส่วนตัวกุศโลบายที่โบราณท่านสอนไว้ในการรับมือกับคนวันนี้คือต้องใช้สุนทรียภาพเขาล่อถ้าอยากให้เขาทำอะไรต้องทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันดีต่อใจมันสวยงามหรือมันจะทำให้เขาดูดีขึ้นถ้าทำแบบนี้ได้คนวันศุกร์จะยอมโอนอ่อนผ่อนตามเราอย่างง่ายดายสิ่งที่ลูกหลานต้องระวังในการอยู่กับคนวันศุกร์ที่กำลังดื้อคือการติดอยู่ในกับดักความสบายบางครั้งความดื้อของเขาทำให้เขาไม่ยอมพัฒนาตัวเองในเรื่องที่ยากลำบากเพราะเขารู้สึกว่าที่เป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้วสวยงามอยู่แล้วความรั้นที่จะอยู่ในเขตกังวานแห่งความสุขของตัวเองนี่แหละที่บางทีอาจจะทำให้เขาพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไปยายถึงบอกไงว่าความดื้อแบบนี้มันเหมือนขนมหวานกินแล้วมีความสุขแต่ถ้ามากไปก็ให้โทษแต่ถึงคนวันศุกร์จะดื้อแบบนุ่มนวลยังไงนะลูกหลานเขาก็ยังแพ้ทางกับความยิ่งใหญ่ของกาลเวลาและความอดทนเพราะยังมีคนอีกวันหนึ่งที่มีความดื้อระดับเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นความดื้อที่สะสมมานานนับปีเป็นความดื้อที่เงียบงันแต่หนักแน่นดั่งขุนเขาที่ไม่มีวันทลายได้อยากรู้ไหมว่าความดื้อที่เค็มที่สุดและนานที่สุดในบรรดาทั้ง7วันเป็นของใครเตรียมใจฟังเรื่องราวของดาวที่ใหญ่ที่สุดและมืดมนที่สุดในจักรวาลดวงชะตาได้เลยพลังดาวเสาร์กับความดื้อรั้นที่ไร้กาลเวลาลูกหลานเอ๋ยมาถึงจุดที่ยายต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดของที่สุดในเรื่องความดื้อแล้วนะถ้าเราจัดอันดับความหัวแข็งคนที่เกิดวันเสาร์นี่แหละคือแชมป์ตลอดกาลอย่างไร้ข้อกังขาดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์คือดาวแห่งโทษทุกข์ดาวแห่งความอดทนและกาลเวลาที่ยาวนานคนวันเสาร์จึงมักจะเป็นคนเคร่งขรึมคิดมากเจ้าระเบียบและที่สำคัญคือมีความทรงจำที่ยาวนานเหมือนช้างความดื้อของเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้แต่มันคือการสะสมความเชื่อและความเจ็บปวดมาตั้งแต่อดีตความดื้อของคนวันเสาร์ยายให้ฉายาว่าดื้อแบบกำแพงเมืองจีนมันทั้งหนาทั้งหนักและยาวสุดลูกหูลูกตาลูกหลายลองนึกดูสิคนวันเสาร์เวลาเขาฝังใจเรื่องอะไรแล้วนะต่อให้ผ่านไป10 ปี20 ปีเขาก็ยังจำได้แม่นและเขาก็จะดื้อดึงที่จะเชื่อแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงความรั้นของเขาเกิดจากความระแวดระวังเขาไม่เชื่อใครง่ายๆเพราะเขากลัวความผิดพลาดกลัวความเสียใจดังนั้นถ้าเขาตัดสินใจเลือกทางเดินไหนแล้วเขาจะเดินไปจนสุดทางต่อให้ทางนั้นจะลำบากแค่ไหนเขาก็จะไม่ยอมหันหลังกลับเพียงเพราะใครมาบอกว่ามันผิดในสมัยโบราณท่านว่าคนวันเสาร์เหมือนต้นไทรใหญ่รากมันลึกและแผ่กิ่งก้านสาขาจนไม่มีอะไรมาถอนได้ง่ายๆความดื้อของคนวันเสาร์มักจะมาในรูปแบบของความเฉยชาและการยึดมั่นในประสบการณ์ที่เลวร้ายถ้าเขาเคยทำอะไรแล้วพลาดครั้งหนึ่งเขาจะดื้อที่จะไม่ทำสิ่งนั้นอีกเลยตลอดชีวิตใครจะมาชักชวนยังไงเขาก็จะปฏิเสธด้วยเหตุผลที่เต็มไปด้วยความระแวงนี่แหละลูกหลานความดื้อที่เกิดจากความกลัวมันช่างแก้ยากเหลือเกินยายเคยเห็นคนวันเสาร์คนหนึ่งนะลูกหลาน
เขาโกรธเพื่อนเรื่องเงินแค่ไม่กี่บาทตั้งแต่วัยรุ่นจนอายุเข้าสู่วัยชราเพื่อนมาขอโทษมาขอคืนดีเขาก็ยังดื้อที่จะไม่ให้อภัยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินแต่มันคือเรื่องของความซื่อสัตย์นี่คือความรั้นที่ผูกพันกับศักดิ์ศรีและอดีตอย่างเหนียวแน่นคนวันเสาร์ไม่เคยลืมและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นคนหัวแข็งที่สุดเพราะเขามีข้อมูลในอดีตมาสนับสนุนความดื้อของเขาอยู่เสมอกุศโลบายในการรับมือกับคนวันเสาร์ที่ดื้อสุดๆนี้ยายบอกเลยว่าการละเวลาเท่านั้นที่จะช่วยได้อย่าไปเร่งรัดอย่าไปบังคับเพราะยิ่งบีบเขาก็ยิ่งปิดกั้นตัวเองต้องค่อยๆใช้ความสม่ำเสมอความจริงใจและความอดทนเข้าสู้ให้เขารู้สึกปลอดภัยจริงๆเขาถึงจะยอมแง้มประตูใจออกมาดูโลกภายนอกบ้างแต่ถึงอย่างนั้นนะลูกหลานลึกๆในใจเขาก็ยังมีป้อมปราการของเขาอยู่ดีสิ่งที่น่ากลัวของความดื้อคนวันเสาร์คือความโดดเดี่ยวบางครั้งการที่เขาดื้อเกินไปรั้นที่จะไม่ฟังใครและยึดมั่นแต่ในความคิดที่ขมขื่นของตัวเองมันทำให้คนรอบข้างค่อยๆถอยห่างออกไปจนสุดท้ายเขาต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความถูกต้องของเขาเพียงลำพังยายเห็นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจและอยากจะบอกเขาว่าลดทิฐิลงบ้างเถอะลูกหลานเอ๋ยเพื่อให้ลมเย็นๆได้พัดเข้าสู่ใจบ้างตอนนี้ลูกหลานคงได้เห็นภาพความดื้อของทั้ง7วันกันครบแล้วนะตั้งแต่ความร้อนแรงของวันอาทิตย์ไปจนถึงความหนักแน่นของวันเสาร์แต่ความลับของดวงชะตามันไม่ได้จบแค่นั้นหรอกลูกเพราะการที่จะบอกว่าใครดื้อที่สุดมันต้องมีการเปรียบเทียบและจัดลำดับให้เห็นชัดๆว่าในสถานการณ์ไหนใครจะครองแชมป์และทำไมโลกถึงต้องสร้างคนให้มีความดื้อที่ต่างกันขนาดนี้ในตอนหน้ายายจะพาพวกเราไปเจาะลึกการจัดอันดับมหาอำนาจความรั้นใครจะได้ที่1ใครจะได้ที่โหลมาคอยฟังกันนะลูกหลานเอ๋ยศึกชิงแชมป์มหาอำนาจหัวแข็งเมื่อไฟบรรลัยกันมาเจอกับขุนเขาหินผาเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันคือมวยถูกคู่ที่สุดในตำราพรหมชาติเลยเชียวล่ะเวลาเราพูดถึงความดื้อเรามักจะแบ่งเป็น2สายคือสายพุ่งชนกับสายปักหลักซึ่งคนวันอาทิตย์กับคนวันเสาร์เนี่ยแหละที่เป็นตัวแทนของ2สายนี้แบบชัดเจนที่สุดลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะคนวันอาทิตย์น่ะเขาเหมือนไฟป่าที่โหมกระหน่ำใครขวางทางเขาจะเผาให้วอดวายด้วยเหตุผลและความเกรี้ยวกราดส่วนคนวันเสาร์น่ะเขาเหมือนภูเขาหินลูกยักษ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางแจ้งต่อให้ไฟจะร้อนแค่ไหนภูเขามันก็ไม่ขยับหนีไปไหนหรอกแต่มันจะดูดซับความร้อนนั้นไว้แล้วส่งความร้อนระอุกลับคืนมาแบบนิ่งๆความดื้อของคนวันอาทิตย์น่ะลูกหลานเอ๋ยมันคือความดื้อที่ต้องการการยอมรับเขาจะรั้นเพื่อพิสูจน์ว่าเขาถูกเขาเก่งเขาเหนือกว่าแต่ความดื้อของคนวันเสาร์มันคือความเชื่อมั่นในอดีตเขาไม่ได้ต้องการคำชมเขาต้องการแค่ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าปลอดภัยและมั่นคงที่สุดสำหรับเขายายเคยเห็นคู่ผัวตัวเมียนะลูกหลานผัวเกิดวันอาทิตย์เมียเกิดวันเสาร์ทะเลาะกันเรื่องจะซื้อรถใหม่ผัวน่ะดื้อจะเอาสีแดงแรงฤทธิ์อ้างเหตุผลเรื่องความโก้หูเรื่องเครื่องยนต์กลไกที่ทันสมัยพ่นไฟใส่เมียทั้งวันทั้งคืนส่วนเมียนะหรือนั่งฟังนิ่งๆหน้าตาเฉยเมยแต่ในใจนี่ปักหลักไปแล้วว่าไม่เพราะเธอจำได้ว่ารุ่นนี้เคยมีข่าวไม่ดีเมื่อ3 ปีก่อนผ่านไป3 วันลูกหลานเอ๋ยคนวันอาทิตย์ที่ว่าแน่ๆเริ่มหมดแรงเพราะไฟมันต้องใช้เชื้อเพลิงยิงพ่นไฟใส่ความนิ่งนานๆเข้าเขาก็เริ่มเหนื่อยเริ่มรู้สึกเสียหน้าที่เมียไม่ตอบโต้แต่คนวันเสาร์น่ะเขายิ่งนานยิ่งแกร่งเขาสามารถดื้อเงียบไปได้เป็นเดือนเป็นปีโดยไม่ปริปากบ่นสุดท้ายคนวันอาทิตย์นั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายยอมถอยออกมาแล้วแซงทำเป็นว่าตามใจเธอละกันทั้งที่ในใจนี่แทบจะอกแตกตายนี่แหละลูกหลานคือความต่างระหว่างความดื้อแบบเพลิงกับศิลาในทางจิตวิทยาโบราณท่านสอนไว้ว่าคนวันอาทิตย์น่ะแพ้ความสงบแต่คนวันเสาร์แพ้ความสม่ำเสมอถ้าลูกหลานอยากจะงัดข้อกับคนวันอาทิตย์ให้ใช้วิธีฟังแล้วเงียบให้เขาพ้นไฟจนหมดไปเองแต่ถ้าจะงัดกับคนวันเสาร์อย่าใช้อารมณ์แต่ให้ใช้เวลาค่อยๆกัดเซาะใจเขาเหมือนน้ำเซาะหินแต่อย่าหวังว่าจะเห็นผลในวัน2 วันนะเพราะคนวันเสาร์เขาถือคติช้าๆได้พระเล่มงามและเขาก็จะดื้อดึงถือพระนั้นไว้ไม่ยอมปล่อยง่ายๆเสียด้วยคนโบราณท่านสรุปไว้ให้ยายฟังตั้งแต่เด็กๆว่า
ถ้าถามว่าใครหัวแข็งกว่ากันในระยะสั้นคนวันอาทิตย์ชนะขาดลอยเพราะเขาจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแต่ถ้าถามว่าใครดื้อทนที่สุดคนวันเสาร์เอาถ้วยรางวัลไปเลยลูกหลานเอ๋ยเพราะความรั้นของเขาไม่มีวันหมดอายุมันอยู่เหนือกาลและเวลายิ่งแก่ตัวลงความรั้นนี้จะยิ่งกลายเป็นไม้ใกล้ฝั่งที่แข็งปังจนใครก็หักไม่ได้แต่ลูกหลานรู้ไหมโลกเรามันก็แปลกนะมีความดื้อระดับยักษ์ปักหลั่นไปแล้วมันยังมีกลุ่มความดื้อที่ดูเหมือนจะไม่ดื้อแต่จริงๆแล้วแสบสันไม่แพ้กันเป็นกลุ่มวันที่ยายเรียกว่ากลุ่มน้ำนิ่งไหลลึกกับกลุ่มเจ้าคารมความดื้อของพวกเขาน่ะมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่าการพ่นไฟหรือการนิ่งเงียบเยอะเลยล่ะยายจะพาลูกหลานไปส่องดูความรั้นของคนวันจันทร์กับวันพุธให้ชัดๆว่าเขาใช้วิธีไหนในการเอาชนะใจคนรอบข้างแบบที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังโดนเขากล่อมให้เดินตามใจเขาอยู่กลยุทธ์ละเมียดละไมความดื้อในคราบนักบุญและนักพูดพักเรื่องความรุนแรงของคนวันอาทิตย์กับความมืดดำของคนวันเสาร์ไว้ก่อนนะวันนี้ยายจะพามาดูความรั้นแบบมีชั้นเชิงของคนวันจันทร์กับคนวันพุธ2 วันนี้เนี่ยยายบอกเลยว่าถ้าลูกหลานไม่สังเกตให้ดีจะดูไม่ออกเลยว่าเขากำลังดื้ออยู่เพราะเขามีหน้ากากที่สวยงามใส่เข้าหาเราเสมอคนวันจันทร์มีหน้ากากแห่งความเมตตาส่วนคนวันพุธมีหน้ากากแห่งเหตุผลเริ่มที่คนวันจันทร์ก่อนนะลูกหลานอย่างที่ยายเคยบอกไปว่าเขาเป็นธาตุน้ำความดื้อของเขาจะมาในรูปแบบของน้ำตาหรือความน้อยใจลูกหลานลองนึกดูสิเวลาเราอยากให้คนวันจันทร์ทำอะไรที่เขาไม่อยากทำเขาจะไม่ตะโกนด่าเรานะแต่เขาจะทำตาละห้อยสะอึกสะอื้นนิดๆแล้วพูดว่าถ้าเธออยากให้ฉันทำฉันก็ทำได้นะแต่ฉันคงเสียใจมากโธ่ลูกหลานเอ๋ยเจอคำนี้เข้าไปเป็นยังไงล่ะใจอ่อนระทวยกันหมดใช่ไหมนี่แหละคือความดื้อที่ใช้อารมณ์เป็นตัวประกันเขาไม่ได้รั้นเพื่อเอาชนะเราตรงๆแต่เขารั้นเพื่อให้เรารู้สึกผิดจนต้องเป็นฝ่ายยอมทำตามใจเขาเองในที่สุดยายเรียกความดื้อแบบวันจันทร์ว่าดื้อแบบเถาวัลย์มันนุ่มนะมันดูไม่มีพิษภัยแต่มันจะค่อยๆพันแข้งพันขาเราจนเราขยับไปไหนไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องเดินตามทางที่เถาวัลย์นั้นชี้นำไปความดื้อแบบนี้มันรับมือยากกว่าคนวันอาทิตย์เยอะเพราะเราโกรธเขาไม่ลงยิ่งโกรธเรายิ่งดูเป็นคนใจร้ายในสายตาคนอื่นนี่แหละคือกุศโลบายที่คนวันจันทร์ใช้สยบคนทั้งโลกโดยไม่ต้องเสียเหงื่อสักหยดแล้วมาดูคนวันพุธสิลูกหลานรายนี้น่ะดื้อด้วยปากและสมองอย่างที่ยายบอกว่าดาวพุธคือการเจรจาความดื้อของเขาจะมาในรูปของคำถามที่ไม่มีวันสิ้นสุดเวลาเราบอกอะไรเขาจะถามว่าทำไมแล้วถ้าแบบนั้นล่ะข้อมูลนี้มาจากไหนเขาจะใช้ความสงสัยของเขาเป็นโลกกำบังความรั้นเขาไม่บอกว่าเขาไม่เชื่อนะแต่เขาจะซักถามจนเราจนแต้มจนเราเหนื่อยที่จะอธิบายแล้วสุดท้ายเราก็ต้องบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำเถอะนั่นแหละคือชัยชนะของเขาคนวันพุธเนี่ยนะลูกหลานถ้าเขาปักใจดื้อเรื่องอะไรเขาจะไปหาข้อมูลจากทั่วทุกสารทิศมาสนับสนุนความเชื่อของตัวเองเขาจะอ้างงานวิจัยอ้างคำพูดคนดังอ้างสถิติที่เขาเมคขึ้นมาเองบ้างก็มีเพื่อให้ความดื้อของเขามันดูฉลาดยายเคยเห็นหลานชายยายคนหนึ่งเกิดวันพุธแม่บอกให้เลิกกินน้ำอัดลมมันดื้อไม่ยอมเลิกนะแต่มันไปหางานวิจัยมาบอกแม่ว่าน้ำตาลช่วยให้สมองแล่นในเวลาเครียดดูมันสิลูกหลานเอ๋ยมันดื้อแบบมีวิชาการรองรับเสียด้วยความเหมือนกันของคนวันจันทร์และวันพุธคือความลื่นไหลคนหนึ่งไหลด้วยอารมณ์อีกคนไหลด้วยวาจาความรั้นของเขาจึงไม่ทำให้บรรยากาศเสียเท่าไหร่แต่มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหมือนพายเรือในอ่างคือคุยกันแทบตายสุดท้ายก็กลับมาที่จุดเดิมที่เขาต้องการอยู่ดีกุศโลบายของคนโบราณที่ยายใช้สอนพวกเขาน่ะหรือกับคนวันจันทร์ต้องใจแข็งแต่ปากหวานคือยืนยันคำเดิมแต่พูดด้วยความรักส่วนคนวันพุธต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่าไปบ้าจี้หาเหตุผลมาตอบเขาเพราะเขามีคำถามใหม่อีกเป็นร้อยเมื่อนักรบปะทะนักปราชญ์ศึกแห่งทิฐิที่ไม่มีวันมอดไหม้คนวันอังคารกับวันพฤหัสบดีเนี่ยในตำราโบราณเขาถือว่าเป็นคู่ที่น่าเกรงขามมากที่สุดคู่หนึ่งเลยนะถ้าลูกหลานมีเพื่อนหรือมีแฟนที่เกิด2 วันนี้อยู่ด้วยกันเตรียมปวดหัวได้เลยเพราะความดื้อของเขามันคนละทิศคนละทางแต่พละกำลังมหาศาลพอๆกันคนวันอังคารนะลูกหลานเอ๋ยเขาคือดาวนักรบ
พลังของเขาคือการพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วและเด็ดขาดความดื้อของเขาคือการชนยายเคยเปรียบไว้เป็นเหมือนวัวกระทิงที่มองเห็นผ้าแดงนั่นแหละใครจะห้ามใครจะปรามเขาไม่ฟังหรอกเขาเชื่อว่าการลงมือทำคือคำตอบของทุกอย่างส่วนคนวันพฤหัสบดีนะหรือเขาคือดาวครูพลังของเขาคือความรู้กฎระเบียบและความถูกต้องความดื้อของเขาไม่ได้มาจากการใช้กำลังนะลูกหลานแต่มันมาจากการใช้ตรรกะที่แข็งปังดั่งกำแพงหินเขาจะนั่งลงนิ่งๆแล้วกางตำราเถียงกับเราด้วยเหตุผลที่ดูดีมีสง่าราศีจนเรากลายเป็นคนโง่ไปเลยในพริบตาทีนี้ลองนึกดูสิลูกหลานถ้าคนวันอังคารอยากจะทำเรื่องอะไรสักอย่างที่มันดูเสี่ยงๆแล้วคนพฤหัสบดีเดินเข้ามาบอกว่ามันไม่ถูกตามหลักการนะอะไรจะเกิดขึ้นโอ้ยใหญ่เห็นมากับตาแล้วลูกหลานเอ๋ยคนวันอังคารจะแผดเสียงทันทีว่าจะมัวแต่นั่งอ่านตำราอยู่ทำไมลงมือทำเลยสิส่วนคนพฤหัสบดีก็จะตอบกลับด้วยเสียงนุ่มๆแต่เชื่อเฉือนว่าทำไปแบบไม่มีความรู้ก็เหมือนคนตาบอดเดินเข้าป่านั่นแหละนี่คือจุดเริ่มต้นของความดื้อรั้นที่ไม่มีใครยอมใครคนวันอังคารจะดื้อทำเพื่อประชดส่วนคนพฤหัสบดีก็จะดื้อไม่ยอมรับในผลลัพธ์นั้นต่อให้ผลออกมาดีเขาก็จะบอกว่ามันเป็นแค่ความฟลุกไม่ใช่ความสำเร็จที่ยั่งยืนความดื้อของคนสองวันนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ต่างกันนะลูกหลานคนวันอังคารดื้อเพราะอยากพิสูจน์อำนาจของตัวเองเขาไม่อยากตกอยู่ใต้คำสั่งใครโดยเฉพาะคำสั่งที่ช้าและน่ารำคาญใจแต่คนพฤหัสบดีดื้อเพราะอยากรักษาความถูกต้องเขาเชื่อว่าถ้าปล่อยให้ใครทำตามใจตัวเองโดยไม่สนกฎเกณฑ์โลกนี้จะพังพินาศความดื้อของเขาจึงแฝงจะด้วยความหวังดีที่หนักอึ้งจนคนรับรู้สึกอึดอัดยายเคยเห็นแม่วันพฤหัสบดีกับลูกวันอังคารนะลูกหลานเอ๋ยลูกน่ะอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะออกจากงานประจำใจจะขาดแม่ก็บอกว่าไม่ได้นะลูกมันไม่มั่นคงข้าราชการสิดีที่สุดมีสวัสดิการมีบำนาญลูกก็รั้นจะออกแม่ก็รั้นจะห้ามทะเลาะกันบ้านแตกสาแหรกขาดไม่ใช่เพราะไม่รักกันนะลูกแต่เพราะต่างคนต่างดื้อในทางของตัวเองคนหนึ่งดื้อเพื่อเสรีภาพอีกคนดื้อเพื่อความปลอดภัยกุศโลบายที่คนเฒ่าคนแก่ท่านสอนไว้ให้จัดการกับความดื้อสองขั้วนี้คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันลูกหลานเอ๋ยถ้าจะคุยกับคนวันอังคารชมในความกล้าหาญของเขาเสียก่อนแล้วค่อยๆหยอดเหตุผลเข้าไปทีละนิดส่วนถ้าจะคุยกับคนพฤหัสบดียกย่องความรู้ของเขาแล้วค่อยๆนำเสนอความเป็นไปได้ใหม่ๆที่ตำราอาจจะยังไม่ได้เขียนไว้แต่ยังว่าแหละนะลูกหลานพูดยังไงเขาก็ยังเป็นคนดื้ออันดับต้นๆอยู่ดีลูกหลานเอ๋ยฟังยายเล่าเรื่องนักรบกับนักปราชญ์ไปแล้วอย่าเพิ่งคิดว่านี่คือที่สุดนะเพราะความดื้อแบบพุ่งชนหรือดื้อแบบกฎระเบียบเนี่ยมันยังเห็นเป้าหมายชัดเจนแต่มีความดื้ออีกแบบหนึ่งนะลูกที่มันเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านไปมาดูเหมือนจะไม่มีทิศทางแน่นอนแต่พัดเท่าไหร่กำแพงหินก็ไม่สั่นคลอนและสายลมนี้ก็ไม่เคยยอมเปลี่ยนทิศตามคำขอของใครเสียด้วยเป็นความดื้อของคนที่รักความรื่นรมจนใครก็เข้าไม่ถึงความจริงในใจเขาอยากรู้ไหมล่ะความรั้นที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มหวานๆของคนวันศุกร์มันร้ายกาจขนาดไหนเตรียมตัวพบกับความสุนทรีที่แฝงไปด้วยขวากหนามได้เลยลูกหลานกับดักดอกไม้ความดื้อรั้นที่สวยงามแต่ไม่อาจสั่นคลอนของคนวันศุกร์เมื่อกี้เราคุยกันถึงความแข็งกระด้างของนักรบและนักปราชญ์ไปแล้วใช่ไหมล่ะลูกหลานทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูความดื้อที่นุ่มนวลที่สุดในโลกกันบ้างดีกว่านั่นก็คือความดื้อของคนวันศุกร์ลูกหลานหลายคนอาจจะงงนะยายจ๋าคนวันศุกร์นี่น่ะเหรอจะดื้อเห็นเขาร่าเริงรักสวยรักงามพูดจาค้าขาฟังดูใจดีออกจะตายไปยายจะบอกให้เลยนะลูกหลานเอ๋ยน้ำตาลที่เคลือบยาพิษน่ะมันกินง่ายแต่ร้ายลึกความดื้อของคนวันศุกร์ก็เช่นเดียวกันคนวันศุกร์นี่นะลูกหลานดาวศุกร์คือดาวแห่งสุนทรียภาพความสุขและความรักดังนั้นพื้นฐานดวงชะตาของเขาคือการแสวงหาความพึงพอใจความดื้อของเขาจึงมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ความชอบส่วนตัวเขาไม่ได้ดื้อเพื่อเอาชนะโลกไม่ได้ดื้อเพื่อรักษาความถูกต้องแต่เขาดื้อเพื่อรักษาความสุขของตัวเองใครจะมาบอกให้เขาลำบากใครจะมาบอกให้เขาทำในสิ่งที่ดูไม่สวยงามหรือสิ่งที่เขาไม่รักเขาจะใช้วิธีการปฏิเสธที่แยบยลที่สุดคือการยิ้มรับแล้วไม่ทำหรือการเบี่ยงเบนประเด็นไปคุยเรื่องอื่นที่เขาสบายใจกว่ายายเคยเห็นคนวันศุกร์คนหนึ่งนะลูกหลาน
เป็นแม่บ้านที่ดื้อเรื่องการเลือกซื้อของเข้าบ้านมากสามีบอกว่าให้ประหยัดหน่อยนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีซื้อของที่จำเป็นก็พอเธอคนนั้นก็พยักหน้ายิ้มหวานบอกว่าจ้ะพี่รู้แล้วจ้ะแต่พอไปถึงตลาดเท่านั้นแหละลูกหลานเอ๋ยเธอจะเห็นแจกันดอกไม้สวยๆเห็นผ้าปูโต๊ะลูกไม้ที่ถูกใจเธอก็จะซื้อกลับมาทันทีพอสามีถามเธอก็จะบอกว่าก็มันสวยนี่พี่บ้านเราจะได้น่าอยู่ไงนี่แหละคือความดื้อที่เอาความสุขส่วนตัวมาอ้างจนคนฟังเถียงไม่ออกความดื้อของคนวันศุกร์มันเหมือนกับเถาวัลย์ที่มีดอกสวยงามนะลูกหลานมันค่อยๆพันหลักไม้ไว้ด้วยความนุ่มนวลแต่พอมันเกาะแน่นแล้วใครจะไปแกะออกน่ะยากมากเพราะเขาจะใช้ความน่ารักความออดอ้อนหรือความใจเย็นของเขาเป็นอาวุธถ้าลูกหลานไปด่าเขาเขาก็จะร้องไห้หรือทำหน้าเศร้าจนเราต้องเป็นฝ่ายเข้าไปง้อเขาเสียเองสุดท้ายเป้าหมายที่เขาต้องการเขาก็ได้มันไปครองอยู่ดีโดยที่มือต้องเปื้อนเลือดเลยสักหยดในทางจิตวิทยาโบราณท่านสอนไว้ว่าคนวันศุกร์น่ะมีกลไกการหลบหลีกที่สูงมากเขาไม่ชอบเผชิญหน้ากับความเครียดดังนั้นความดื้อของเขาคือการเดินหนีปัญหาแล้วไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เขารักแทนใครที่พยายามจะฉุดเขาออกมาจากโลกแห่งความฝันหรือโลกแห่งความสุขของเขาจะโดนเขาดื้อเงียบใส่แบบยาวนานจนน่าประหลาดใจเขาจะเฉยชาใส่เราเหมือนเราไม่มีตัวตนนี่แหละคือความเจ็บปวดที่คนวันศุกร์มอบให้กับคนที่พยายามจะไปเปลี่ยนนิสัยเขาสิ่งที่ลูกหลานต้องรู้ไว้เลยนะคือคนวันศุกร์น่ะหูเบาแต่ใจแข็งเขาฟังคำชมนะแต่เขาไม่ค่อยฟังคำเตือนหรอกยิ่งถ้าเตือนแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาน่าเกลียดหรือเขาเป็นคนไม่ดีเขาจะยิ่งรั้นทำสิ่งนั้นต่อไปเพื่อประชดโลกความดื้อของคนวันศุกร์จึงมักจะซ่อนอยู่ภายใต้ความเคลื่อนเริงยายเห็นมาเยอะแล้วลูกหลานเอ๋ยคนที่ดูเหมือนจะยอมคนที่สุดนั่นแหละพอบทจะดื้อขึ้นมาต่อให้ยกกองทัพเทวดามาบอกเขาก็ไม่ฟังถ้าเขาไม่รู้สึกถูกใจสักอย่างลูกหลานฟังมาถึงตรงนี้คงเริ่มเห็นความซับซ้อนของแต่ละวันแล้วใช่ไหมความดื้อรั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยแต่มันคือการปกป้องตัวตนของแต่ละคนในแบบที่ต่างกันออกไปแต่ลูกหลานรู้ไหมในบรรดาทั้ง7วันที่ยายเล่ามาเนี่ยมันยังมีการจัดลำดับที่เป็นไม้ตายสุดท้ายของตำราพรหมชาติว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่เป็นแชมป์มหาอำนาจความรั้นที่สุดในปฐพีเมื่อเอาความร้อนแรงความนิ่งความเร็วความรอบรู้และความละมุนมาผสมปนเปกันใครจะตกอยู่อันดับสุดท้ายและใครจะยืนหนึ่งบนยอดเขาแห่งความดื้อในตอนหน้ายายจะมาเผยลำดับที่7ถึงอันดับที่4ให้ฟังกันก่อนเตรียมรุ่นดูซิว่าวันเกิดของลูกหลานจะติดอันดับต้นๆหรือเปล่าเปิดทำเนียบมหาอำนาจหัวแข็งการจัดลำดับจากน้อยไปหามากของคนดวงแข็งหลังจากที่ยายร่ายยาวเรื่องนิสัยใจคอของแต่ละวันมาเสียจนเห็นภาพชัดเจนกันหมดแล้วทีนี้ถึงเวลาที่พวกเราเฝ้ารอคอยเสียทีนั่นคือการจัดลำดับความดื้อยายจะขอบอกไว้ก่อนนะว่าการจัดลำดับนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราไปตัดสินใครหรือเอาไปทะเลาะกันว่าฉันดื้อกว่าเธอหรือเธอรั้นกว่าฉันแต่มันคือการถอดรหัสใจเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขที่สุดเริ่มจากอันดับที่7หรืออันดับที่ยายมองว่ามีความดื้อรั้นน้อยที่สุดหรือจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงที่สุดในปฐพีนั่นก็คือคนเกิดวันพุธนั่นเองลูกหลานเอ๋ยที่ยายให้วันพุธรั้งท้ายเรื่องความดื้อไม่ใช่ว่าเขามีความคิดเป็นของตัวเองนะแต่เป็นเพราะดาวพุธคือดาวแห่งการสื่อสารและการปรับตัวนิสัยของเขาเหมือนกับปลอดหรือน้ำที่พร้อมจะเปลี่ยนรูปทรงไปตามภาชนะเสมอความดื้อของคนวันพุธมักจะสลายตัวไปได้รวดเร็วเพียงแค่มีข้อมูลใหม่ๆหรือมีเหตุผลที่น่ารับฟังมากกว่ามานำเสนอเขาเป็นคนที่เชื่อในตรรกะดังนั้นถ้าลูกหลานพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาคิดมันผิดเขาก็พร้อมจะยกธงขาวแล้วหันมาทำตามเราทันทีแบบไม่เสียเวลาคิดมากเลยล่ะถัดขึ้นมาที่อันดับที่6ยายยกให้เป็นของคนเกิดวันจันทร์ลูกหลานอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยายจ๋าวันจันทร์ที่ยายบอกว่าดื้อเงียบนี่นะทำไมถึงอยู่อันดับเกือบท้ายยายจะบอกให้ว่าถึงคนวันจันทร์จะชอบดื้อแพ่งในใจหรือรับปากแล้วไม่ทำตามบ้างในบางครั้งแต่ลึกๆแล้วพื้นฐานใจของเขาคือความขี้สงสารและความแข็งใจในอารมณ์
เขาแพ้ทางความรักและหยาดน้ำตาที่สุดถ้าลูกหลานใช้ไม้ตายคือความอ่อนโยนเข้าสู้คนวันจันทร์จะยอมอ่อนระทวยและละทิ้งความดื้อรั้นของตัวเองลงได้ง่ายกว่าวันอื่นๆเพราะเขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์รอบข้างมากกว่าชัยชนะส่วนตัวความดื้อของเขามันเป็นแค่เกราะป้องกันชั่วคราวไม่ใช่กำแพงถาวรเหมือนวันอื่นส่วนอันดับที่5ที่มีความดื้อรั้นในระดับปานกลางยายขอมอบตำแหน่งนี้ให้กับคนเกิดวันศุกร์ความดื้อของคนวันศุกร์มันแปลกนะลูกหลานคือเขาดื้อเพื่อความสุขและความรื่นรมย์ตราบใดที่สิ่งที่เขาทำมันยังทำให้เขารู้สึกดีเขาก็จะทำต่อไปแบบไม่ฟังใครแต่เหตุผลที่เขาอยู่อันดับ5ก็เพราะว่าคนวันศุกร์เกลียดความขัดแย้งเป็นที่สุดถ้าความดื้อของเขาจะนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรงหรือทำให้บรรยากาศรอบข้างเสียไปเขาจะเลือกยอมจำนนเพื่อรักษาความสงบสุขเอาไว้ก่อนแม้ในใจจะแอบไปทำลับหลังบ้างแต่เขาก็ไม่เคยประกาศสงครามด้วยความรั้นอย่างโจ่งแจ้งเหมือนวันอื่นๆที่ยายจะเล่าต่อไปนี้ลูกหลานฟังดูสิอันดับ 7-5 นี้ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่พอจะพูดจากันได้ใช่ไหมล่ะแต่เชื่อยายเถอะว่ากำแพงความรั้นมันจะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่อันดับต่อไปนี้เป็นต้นไปเพราะเรากำลังจะเข้าสู่เขตของมหาอำนาจแห่งทิฏฐิที่ความดื้อไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการอยู่รอดแต่เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเลยทีเดียวและอันดับที่4ที่ยายกำลังจะเอ่ยชื่อต่อไปนี้เขาคือตัวแทนของความถูกต้องที่แข็งแกร่งจนบางครั้งก็กลายเป็นกับดักของตัวเองอยากรู้ไหมล่ะว่าใครคือผู้ที่ถือคัมภีร์ความรั้นไว้ในมือเป็นอันดับ4ของตารางป้อมปราการแห่งหลักการกับอันดับ4มหาอำนาจความรั้นของผู้อาวุโสมาถึงอันดับที่4กันแล้วนะลูกหลานเอ๋ยตำแหน่งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคนเกิดวันพฤหัสบดีนี่คือจุดเปลี่ยนของความดื้อรั้นจากระดับธรรมดาขึ้นสู่ระดับมหาอำนาจลูกหลานจำที่ยายบอกได้ไหมว่าคนวันนี้คือดาวครูความดื้อของเขาจึงมีรากฐานมาจากความรู้ความเชื่อและประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมานานแสนนานที่ยายให้เขาอยู่อันดับ4ก็เพราะว่าความดื้อของเขาไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบแต่มันเกิดจากความเชื่อมั่นในความถูกต้องซึ่งมันงัดยากยิ่งกว่าอะไรดีเสียอีกคนวันพฤหัสบดีจะดื้อรั้นเมื่อเขารู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นพูดนั้นผิดหลักการหรือเสียจรรยาบรรณเขาจะกางกำแพงแห่งความรู้ขึ้นมาทันทีและกำแพงนี้แหละลูกหลานเอ๋ยที่แข็งแกร่งดังหินผาเพราะเขาไม่ได้สู้ด้วยแรงกายแต่เขาสู้ด้วยเหตุผล108ที่เขาเชื่อเป็นสัจธรรมของโลกการจะเปลี่ยนใจคนวันพฤหัสบดีได้ลูกหลานต้องหาเหตุผลที่เหนือกว่าหรือตำราที่เล่มใหญ่กว่ามาอ้างอิงและต้องให้เกียรติเขาอย่างสูงสุดเขาถึงจะยอมแง้มประตูรับฟังความดื้อของเขาจึงเป็นความดื้อที่ทรงพลังแต่ยังพอมีช่องว่างให้แสงสว่างแห่งปัญญาใหม่ๆลอดเข้าไปได้บ้างทีนี้ลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะถ้าอันดับ4ยังแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วอันดับที่3ที่2และที่1จะขนาดไหนยายบอกเลยว่า3อันดับสุดท้ายนี้คือ3ทหารเสือแห่งความหัวแข็งที่ไม่มีใครยอมใครอันดับที่3ที่ยายจะเล่าต่อไปนี้เขาคือผู้ที่มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตความดื้อของเขาไม่ได้มาจากตำราเหมือนวันพฤหัสบดีแต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าศักดิ์ศรีที่ค้ำคอยิ่งกว่าขุนเขาพระสุเมนเสียอีกความรั้นของคนอันดับ3นี้มันร้อนแรงและพร้อมจะเผาไหม้ทุกอย่างที่มาขวางกั้นชื่อเสียงหรือเกียรติยศของเขาเขาจะดื้อแบบเอาเป็นเอาตายเพียงเพื่อให้โลกเห็นว่าเขาคือผู้นำและเขาคือคนที่เป็นฝ่ายถูกเสมอยายเคยเห็นคนวันนี้นะลูกหลานเอ๋ยต่อให้รู้ว่าทางข้างหน้าคือเหวแต่ถ้ามีคนมาตะโกนบอกว่าอย่าไปนะแกผิดแล้วเขาจะยอมกระโดดลงเหวไปทันทีเพื่อพิสูจน์ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเองเตรียมใจไว้ให้ดีเถิดลูกหลานเอ๋ยเพราะในต่อหน้ายายจะเปิดเผยโฉมหน้าของ3อันดับสุดท้ายที่ดื้อรั้นที่สุดในมวลหมู่ดาวใครจะเป็นผู้ที่ครองบัลลังก์ความหัวแข็งเบอร์1ใครจะเป็นนักรบที่ไม่วางดาบและใครจะเป็นราชสีห์ที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครแม้เพียงเสี้ยวนาทียายจะพาลูกหลานไปเจาะลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจพวกเขากันแบบถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวเตรียมน้ำเย็นๆมาจิบรอฟังกันนะเพราะเรื่องต่อไปนี้มันจะร้อนแรงและเข้มข้นขึ้นอีกหลายเท่าตัวรัศมีแห่งดวงธินกรกับอันดับ3มหาอำนาจความรั้นแห่งศักดิ์ศรีลูกหลานฟังยายให้ดีนะ
อันดับที่ 3 ของเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากคนเกิดวันอาทิตย์นี่คือที่สุดของความหัวแข็งแบบมีฟอร์มลูกหลานลองนึกภาพดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้ากลางท้องฟ้านะใครจะไปสั่งให้ดวงอาทิตย์หยุดส่องแสงได้ไหมไม่มีทางเลยใช่ไหมล่ะความดื้อของคนวันอาทิตย์ก็เช่นกันมันเป็นความดื้อที่มาพร้อมกับอำนาจวาสนาและความทะนงตัวอย่างรุนแรงที่ยายยกให้เขาอยู่อันดับ 3ก็เพราะว่าความดื้อของเขาไม่ได้เกิดจากความงมงายนะลูกหลานแต่เกิดจากศักดิ์ศรีที่ค้ำคอยิ่งกว่าขุนเขาพระสุเมนเสียอีกคนวันอาทิตย์เนี่ยลูกหลานเอ๋ยถ้าเขาตัดสินใจจะทำอะไรแล้วนะต่อให้คนทั้งโลกเดินมาบอกว่าทำไม่ได้หรอกหรือทางนี้มันผิดนะเขาจะไม่ยอมถอยเด็ดขาดเพราะในใจเขารู้สึกว่าการยอมถอยคือการเสียหน้าการยอมรับว่าตัวเองผิดคือความอัปยศที่สุดในชีวิตยายเคยเห็นคนวันอาทิตย์คนหนึ่งในหมู่บ้านนะลูกหลานเขาเป็นเศรษฐีที่ดื้อรั้นเรื่องการลงทุนมากใครเตือนว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่าพังลงเงินเยอะเขาก็ไม่ฟังยิ่งเตือนเขายิ่งทุ่มเพราะเขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่เหนือกว่าคนอื่นมันแฝงไปด้วยไฟลูกหลานเอ๋ยเวลาเขาดื้อเขาจะไม่ได้ดื้อนิ่งๆเหมือนคนวันเสาร์แต่เขาจะดื้อแบบพ่นไฟเขาจะใช้คำพูดที่คมกริบอ้างเหตุผลที่ฟังดูเฉลียวฉลาดมาทับถมคนที่เห็นต่างจนคนรอบข้างต้องยอมสยบเพราะไม่อยากโดนไฟลวกมือความรั้นของเขามันคือความรั้นที่จะเป็นผู้นำเสมอถ้าใครพยายามจะมาทำตัวเป็นหัวหน้าเขาหรือมาออกคำสั่งกับเขาโดยไม่มีเหตุผลที่สมศักดิ์ศรีเขาจะทำตรงกันข้ามทันทีเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันนี่แหละคือเจ้าชีวิตของตัวเองในเชิงจิตวิทยาที่ยายสังเกตมาหลาย10 ปีนะลูกหลานความดื้อของคนวันอาทิตย์มันคือเกราะป้องกันความเปราะบางลึกๆแล้วเขาเป็นคนขี้เหงาและกลัวการถูกมองข้ามดังนั้นเขาจึงต้องสร้างกำแพงความดื้อที่ดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามขึ้นมาปกป้องใจตัวเองกุศโลบายที่โบราณท่านสอนไว้ในการรับมือกับมหาอำนาจอันดับ 3นี้คือการยกยอและให้ความสำคัญถ้าลูกหลานอยากให้คนวันอาทิตย์ยอมทำตามอย่าไปสั่งแต่ให้ไปปรึกษาให้เขาเป็นคนตัดสินใจแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนคุมเกมเมื่อนั้นแหละที่ความดื้อจะเปลี่ยนเป็นความร่วมมืออย่างน่าอัศจรรย์แต่นั่นยังแค่อันดับ 3นะลูกหลานเอ๋ยลำดับถัดไปที่ยายจะเล่าถึงเนี่ยคืออันดับ 2ที่ความดื้อไม่ได้มาในรูปของรัศมีที่งดงามแต่มันมาในรูปของศาสตราที่แหลมคมเป็นความดื้อของนักรบที่ไม่มีวันวางดาบต่อให้เลือดเข้าตาหรือลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเขาก็จะรั้นที่จะสู้ต่อไปแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมยายบอกเลยว่าอันดับ 2นี่แหละที่เป็นตัวจริงเรื่องการชนเป็นชนอยากรู้ไหมล่ะว่านักรบผู้หัวแข็งคนนี้คือใครคมดาบแห่งความดาวพระอังคารกับแชมป์มหาอำนาจความรั้นเบอร์ 1ผู้ไร้เทียมฐานมาถึงยอดเขาแห่งความดื้อรั้นแล้วนะลูกหลานเอ๋ยอันดับที่ 2ที่ยายขอมอบตำแหน่งนักรบผู้ไม่มีวันก้มหัวให้ก็คือคนเกิดวันอังคารความดื้อของคนวันนี้มันคือความดื้อแบบมุทะลุและดุดันที่สุดในบรรดาทั้ง7วันยายบอกเลยว่าถ้าคนวันอาทิตย์ดื้อเพื่อศักดิ์ศรีคนวันอังคารจะดื้อเพื่อชัยชนะเขาเป็นดาวแห่งสงครามนะลูกหลานลองนึกดูสิทหารที่กำลังบุกตะลุยไปข้างหน้าถ้ามีคนมาดึงแขนบอกว่ากลับบ้านเถอะเขาจะทำยังไงเขาจะสะบัดทิ้งแล้ววิ่งไปข้างหน้าต่อทันทีนี่แหละคือคนวันอังคารคนวันอังคารดื้อแบบขวานผ่าซากลูกหลานเอ๋ยเขาไม่ชอบอ้อมค้อมไม่ชอบเหตุผลที่เยินเย้อถ้าเขาบอกว่าจะเอาแบบนี้ใครก็เปลี่ยนใจเขาไม่ได้ความรั้นของเขาคือการกระทำที่รวดเร็วและรุนแรงจนคนรอบข้างตามไม่ทันยายเคยเห็นคนวันอังคารที่ดื้อจนตัวตายนะลูกคือรั้นจะไปในทางที่อันตรายเพียงเพราะไม่อยากให้ใครมองว่าขี้ขลาดความดื้อของเขามันคือพลังขับเคลื่อนที่บางทีก็ไม่มีเบรกยิ่งไปห้ามเขาเหมือนยิ่งไปเพิ่มพลังให้เขาดื้อหนักกว่าเดิมเสียอีกและแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1แชมป์ตลอดกาลมหาอำนาจความรั้นที่สุดในปฐพีซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคนเกิดวันเสาร์ลูกหลานเอ๋ยนี่คือความดื้อระดับเจ้าป่าเจ้าเขาที่สุดยอดความนิ่งและความนานมาบรรจบกันความดื้อของคนวันเสาร์ไม่ได้รวดเร็วเหมือนวันอังคารไม่ได้ร้อนแรงเหมือนวันอาทิตย์แต่มันคือความดื้อแบบหินทับหญ้าคือมันหนักมันเงียบและมันจะอยู่อย่างนั้นไปชั่วกาลนาน
ย้ายให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเพราะคนวันเสาร์จำนานและฝังใจที่สุดลูกหลานเคยเห็นกำแพงเมืองจีนไหมนั่นแหละคือใจคนวันเสาร์เขาจะดื้อรั้นอยู่ในสิ่งที่เขาเชื่อมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้และจะเชื่อต่อไปอีก30 ปีข้างหน้าใครจะเอาอะไรมางัดเขาก็ไม่ขยับความรั้นของคนวันเสาร์คือความรั้นที่เกิดจากความระแวงและความกลัวความผิดพลาดเขาจะดื้อที่จะไม่ทำสิ่งใหม่ๆเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันปลอดภัยที่สุดแล้วความดื้อแบบนี้มันรับมือกดดันยากที่สุดเพราะเขาไม่เถียงไม่สู้แต่เขาไม่ขยับจนเรานี่แหละที่จะอกแตกตายไปเองการใช้ชีวิตอยู่กับคนดื้ออันดับ1 และ 2เนี่ยนะลูกหลานยายบอกเลยว่ามันทำให้เราเครียดจนคอแข็งหลังแข็งไปหมดบางทีเราต้องแบกรับทิฐิของเขาหรือต้องคอยลุ้นว่าความรั้นของเขาจะพาไปลงเหวเมื่อไหร่ยายเองเวลาต้องรับมือกับหลานๆที่ดื้อแบบนี้ยายมักจะมีตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายเราไม่พังไปตามอารมณ์ยายมักจะใช้หมอนยางพาราธรรมชาติที่ฉีดขึ้นรูปทรงเอสโค้งรับต้นคอนะลูกหลานเอ๋ยเจ้าหมอนตัวนี้แหละที่มันจะช่วยรองรับน้ำหนักของหัวแข็งอย่างพวกเราได้ดีนักยิ่งใครที่มีความเครียดสะสมจากการต้องไปงัดข้อกับคนวันเสาร์หรือวันอังคารจนปวดบ่าปวดไหล่ลามไปถึงท้ายทอยยายแนะนำเลยว่าการนอนบนสิ่งที่นุ่มแต่แน่นและระบายอากาศได้ดีแบบนี้มันช่วยคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อได้ดีจริงๆเจ้านี่นะลูกหลานมันช่วยลดแรงกดทับของกระดูกต้นคอทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกขึ้นพอกายเราผ่อนคลายใจที่มันเคยดื้อรั้นหรือใจที่ต้องไปสู้กับคนรั้นมันก็เย็นลงได้ง่ายขึ้นนะลูกหลานยายมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของความเมื่อยขบยิ่งคนโบราณอย่างเราน่ะเรื่องการพักผ่อนสำคัญที่สุดถ้าเรานอนดีสติเราก็จะมีมากขึ้นจะได้รับมือกับความดื้อของแต่ละวันอย่างมีชั้นเชิงไม่ต้องไปปะทะกันจนเจ็บตัวเจ็บใจกันไปข้างหนึ่งลูกหลานเอ๋ยฟังลำดับความดื้อรั้นไปจนครบแล้วอย่าเพิ่งใจเสียนะว่าวันเกิดตัวเองจะติดอันดับไหนเพราะความดื้อทุกอย่างมันมีทางแก้และมีกุศโลบายซ่อนอยู่เสมอในตอนหน้ายายจะมาสรุปให้ฟังว่าเราจะเปลี่ยนความดื้อให้กลายเป็นความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิตได้อย่างไรและวิธีอยู่ร่วมกับมหาอำนาจทั้ง7นี้แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นต้องทำยังไงบ้างมาฟังยายสรุปบทเรียนชีวิตครั้งสำคัญนี้กันนะลูกหลานศิลปะแห่งการหลอมละลายหัวใจเหล็กและกุศโลบายสร้างสุขในเรือนใจหลังจากที่เราได้รู้ลำดับมหาอำนาจความรั้นกันไปครบถ้วนแล้วตั้งแต่คนวันพุธที่ลื่นไหลเหมือนสายน้ำไปจนถึงคนวันเสาร์ที่หนักแน่นดั่งขุนเขาหินผายายเชื่อว่าในใจของลูกหลานหลายคนตอนนี้คงกำลังว้าวุ่นบางคนอาจจะนึกถึงหน้าแฟนที่เกิดวันอังคารและถอนหายใจทิ้งหรือบางคนอาจจะนึกถึงแม่ที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วรู้สึกหนักใจว่าจะพูดกับท่านยังไงดีความดื้อรั้นเนี่ยนะลูกหลานถ้าเรามองมันเป็นกำแพงมันก็คืออุปสรรคที่ขวางกั้นความเข้าใจแต่ถ้าเรารู้จักน้ำยาละลายทิฐิเราจะพบว่าภายใต้ความหัวแข็งนั้นน่ะมันมีอัญมณีแห่งความมุ่งมั่นซ่อนอยู่เสมอลูกหลานรู้ไหมว่าการจะอยู่กับคนดื้ออันดับต้นๆอย่างวันเสาร์วันอังคารหรือวันอาทิตย์เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การเอาเหตุผลไปงัดนะลูกเพราะเหตุผลของคนดื้อเนี่ยมันแข็งกว่าเหตุผลของเราเสมอแต่สิ่งที่ต้องใช้คือความเย็นโบราณท่านว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนแต่น้ำที่ว่าไม่ใช่แค่น้ำใจนะลูกแต่มันคือการรักษาอารมณ์ของเราไม่ให้ร้อนไปตามเขายายเห็นมาเยอะแล้วลูกหลานเอ๋ยทะเลาะกับคนวันอังคารแล้วเราดันไปพ่นไฟใส่เขาคืนผลสุดท้ายคือบ้านแตกสาแลขาดพังพินาศกันไปข้างหนึ่งเพราะคนวันอังคารเขาเป็นนักรบยิ่งเห็นศัตรูเขายิ่งสู้แต่ถ้าเขาเห็นความนิ่งเขาจะเริ่มงงและความร้อนในใจเขาจะค่อยๆมอดไปเองแต่ยายก็เข้าใจนะลูกหลานการต้องมานั่งรองรับอารมณ์หรือทิฐิของคนรอบตัวทุกวี่ทุกวันน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยบางทีมันทำให้เราเครียดจนหัวแทบระเบิดลมปะกันตวาดพัดพุ่งขึ้นเบื้องบนจนหน้ามืดตาลายหัวใจมันเต้นตุบๆเพราะความขัดเคืองที่สั่งสมยายเองเวลาต้องรับมือกับเจ้าพวกหลานๆตัวแสบที่พกความดื้อมาเต็มกระเป๋าเนี่ยยายมีเคล็ดลับดับร้อนในกายมาบอกลูกหลานนะเวลาที่รู้สึกว่าหัวมันตื้อไปหมดหรือใจมันรุ่มร้อนจนทนไม่ไหวยายมักจะใช้ยาหม่องสมุนไพรสูตรเย็นที่ปรุงจากน้ำมันสกัดธรรมชาติมีกลิ่นหอมอ่อนๆของเมนทอนและกาลาบูนนี่แหละลูกหลานเอ๋ย
เอามาแตะที่ขมับทั้งสองข้างแล้วคลึงเบาๆวนไปมาเจ้ายาตัวนี้แหละนะลูกหลานมันช่วยบรรเทาอาการตึงเครียดของเส้นประสาทรอบศีรษะได้อย่างชะงักนักเมื่อสารสกัดความเย็นซึมผ่านผิวหนังเข้าไปมันจะช่วยทำให้เลือดลมที่เคยอั้นอยู่ตรงท้ายทอยไหลเวียนได้คล่องขึ้นพอกายเราได้รับความเย็นแบบนี้ใจที่เคยร้อนเพราะความดื้อของคนอื่นมันจะค่อยๆสงบลงเหมือนได้อาบน้ำท่ากลางฤดูร้อนกลิ่นหอมของมันยังช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายไม่ให้เรากลายเป็นคนขี้โมโหตามคนวันอังคารหรือกลายเป็นคนอมทุกข์ตามคนวันเสาร์ยายบอกเลยว่ามีติดตัวไว้เถอะลูกหลานเอ๋ยเวลาใครมาดื้อใส่เราก็แค่หยิบขึ้นมาทาแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆเท่านี้เราก็จะมีสติพอนำพากุศโลบายมาใช้สยบความรั้นของเขาได้แล้วนอกจากความเย็นทางกายแล้วความเย็นทางใจก็สำคัญนะลูกหลานกุศโลบายที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนคำสั่งเป็นคำถามลูกหลานลองเปลี่ยนจากการบอกว่าต้องทำแบบนี้มาเป็นถ้าทำแบบนี้ลุงว่าดีไหมจ๊ะหรือช่วยสอนหน่อยสิว่าทำยังไงถึงจะดีวิธีนี้ใช้ได้ผลชะงักนักกับคนวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีเพราะมันเป็นการให้เกียรติและลดทิฐิของเขาลงอย่างละมุนละไมที่สุดเมื่อเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกสั่งแต่เขากำลังถูกขอความรู้ความดื้อจะมาลายหายไปกลายเป็นความเมตตาทันทีนี่แหละคือสิ่งที่ยายอยากฝากไว้ในเรือนใจของลูกหลานทุกคนเอาล่ะลูกหลานเอ๋ยก่อนที่ยายจะพาไปสรุปปิดท้ายเรื่องดวงชะตาในตอนหน้ายายอยากจะชวนพวกเรามาแบ่งปันเรื่องราวกันหน่อยสิลองเขียนบอกยายในคอมเมนต์หน่อยว่าคนรอบข้างของลูกหลานน่ะวันไหนที่ดื้อที่สุดในสายตาเราหรือใครที่มีเคล็ดลับเด็ดๆในการกำราบคนหัวแข็งวันต่างๆก็เอามาบอกเล่าเป็นธรรมทานกันนะการที่เรามานั่งฟังเรื่องพวกนี้ร่วมกันยายถือเป็นบุญสัมพันธ์ที่เราเคยทำร่วมกันมานะลูกหลานถ้าเห็นว่าเรื่องที่ยายเล่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดติดตามและส่งต่อไปให้เพื่อนฝูงลูกหลานคนอื่นได้ฟังบ้างเพื่อที่จะได้รู้วิธีอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขและเป็นบุญกุศลติดตัวเราไปชั่วนิรันดร์นะลูกนะบทสรุปแห่งดวงดาวเปลี่ยนแรงดื้อเป็นแรงผลักสู่ความเจริญรุ่งเรืองขยับเข้ามาใกล้ๆเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับเรื่องราวชุดนี้สิลูกหลานเอ๋ยยายดีใจเหลือเกินที่พวกเรายังนั่งฟังยายมาจนถึงจุดนี้เรื่องราวความดื้อรั้นของคนทั้ง7วันที่ยายร่ายยาวมาน่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องพยากรณ์เล่นๆนะลูกแต่มันคือแผนที่ชีวิตที่คนโบราณท่านกลั่นกรองมาจากหยาดเหงื่อและประสบการณ์เพื่อมอบให้ลูกหลานอย่างพวกเราได้ใช้เดินทางในโลกที่วุ่นวายนี้ยายอยากจะบอกลูกหลานทุกคนว่าไม่มีวันไหนที่ดื้อที่สุดจนไร้ค่าและไม่มีวันไหนที่ว่างง่ายที่สุดจนไม่มีตัวตนลูกหลานลองตรองดูสิถ้าโลกนี้ไม่มีคนวันอาทิตย์ที่ดื้อรั้นจะรักษาสมเกียรติเราจะหาผู้นำที่เด็ดเดี่ยวได้จากไหนถ้าไม่มีคนวันอังคารที่ดื้อแพ่งจะชนทุกอุปสรรคใครจะเป็นคนบุกเบิกทางใหม่ๆให้เราเดินหรือถ้าไม่มีคนวันเสาร์ที่ดื้อรั้นจะอดทนกับความยากลำบากใครจะเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับครอบครัวและบ้านเมืองความดื้อรั้นที่เราเคยตราหน้าว่าเป็นสิ่งไม่ดีแท้จริงแล้วมันคือพลังเจตจำนงที่เข้มข้นที่สุดในดวงชะตาของมนุษย์เรานั่นเองในตำราพรหมชาติท่านไม่ได้สอนให้เราไปตัดสินคนอื่นนะลูกแต่ท่านสอนให้เรารู้จักตัวเองใครที่รู้ตัวว่าเกิดวันเสาร์แล้วหัวแข็งนักก็จงใช้ความแข็งนั้นไปกับการรักษาศีลธรรมและเป้าหมายในชีวิตอย่าไปใช้กับการผูกใจเจ็บใครเกิดวันพุธที่ไหลลื่นเก่งนักก็จงใช้ความลื่นไหลนั้นไปกับการประสานรอยร้าวของคนรอบข้างเมื่อไหร่ที่ลูกหลานเปลี่ยนทิฐิให้กลายเป็นปณิธานเมื่อนั้นดวงชะตาที่ว่าหนักก็จะกลายเป็นเบาสิ่งที่เคยเป็นกำแพงขวางกั้นก็จะกลายเป็นบันไดที่พาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนยายอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้ลูกหลานนะว่าในการอยู่ร่วมกันนั้นความเข้าใจสำคัญกว่าการเอาชนะเวลาเห็นคนข้างๆดื้อใส่เราให้เรายิ้มแล้วนึกในใจว่าอ๋อนี่คือธรรมชาติของดวงดาวที่เขารับมาพอกันมองแบบนี้ใจเราจะสูงขึ้นเราจะไม่เอาตัวไปเกลือกกลั้วกับกองไฟแห่งอารมณ์เมื่อเราเย็นลงเขาก็จะเย็นตามนี่คือกฎแห่งธรรมชาติที่ไม่มีตำราไหนล้มล้างได้ยายขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนมีดวงตาที่เห็นธรรมมีหัวใจที่กว้างขวางดั่งท้องฟ้าที่โอบอุ้มดวงดาวทั้ง7วันเอาไว้ด้วยความรักและความเมตตาขอให้ลูกหลานทุกคนจงมีความสุขมีสุขภาพกายที่แข็งแรงหัวใจที่แช่มชื่นและมีสติปัญญาที่เป็นเลิศในการครองเรือนและครองตนนะลูกนะ
ใครที่กำลังทุกข์เพราะความรั้นของใครอยู่ก็ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความเข้าใจจงบังเกิดแก่พวกเราทุกคนยายมะลิคนนี้จะคอยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานอยู่ตรงนี้เสมอนะลูกเดินทางชีวิตต่อไปด้วยความระมัดระวังและอย่าลืมรอยยิ้มที่ให้กันล่ะไปเถอะลูกหลานไปสร้างบุญสร้างกุศลและใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับที่ได้เกิดมาใต้ร่มเงาแห่งดวงดาวเหล่านี้ด้วยกัน